สวัสดีครับนี่ไอทีโฟนลำพูนก็จะมาซ่อมi7นะครับอันนี้เป็นi7นะครับสังเกตนะครับว่าตัวด้านบนนะครับสัญญาณบอกว่าไม่มีบอลการนะครับเราจะเช็คเครื่องเบื้องต้นกันก็ลองใส่ซิมกันนะครับปกติแล้วถ้าเราใส่ซิมเข้าไปนะครับมันจะมีการเช็คของซิมนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีการตอบสนองของการใส่ซิมนะครับลองเป็นโหมดเครื่องบินดูนะครับก็จะขึ้นเป็นไม่มีบริการเลยนะครับลองก็จะเป็นไม่มีบริการเลยเช็คเบื้องต้นครับนี่เป็นสเปค32 จิกนะครับนะครับผมเฟิร์มโมเดลเฟิร์มแวร์เครื่องได้หายไปนะครับ